้วยผมว่าชอบชอบลองลองสวัสดีครับสบายดีนะครับวันนี้ผมก็จะมารีแอคชั่นเพลงเหมือนเดิมนะครับเป็นเพลงที่พี่น้องจากสปป.ลาวขอไว้นะครับเพลงน้ำล้างจานนะครับของตุ๊ดตู่นะครับเพลงนี้ผมก็ยังไม่เคยฟังว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ยังติดตามแล้วก็ขอเพลงกันเข้ามานะครับเพลงไหนที่ยังไม่ได้ฟังนะครับก็ขอเข้ามาแล้วก็แปะลิงก์ไว้ก็ดีนะเพราะบางครั้งภาษาลาวผมก็อ่านไม่ได้นะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กันนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับติดตามกันต่อไปนะครับเพลงนี้น้ำล้างจานไปฟังกันเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณตุ๊ดตู่นะครับเพลงนี้ไม่ใช่มิวสิกวิดีโอนะแต่ว่าก็อยากจะต้องฟังนะเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะโอเคแน่นอนนะครับไปเลยน้ำล้างจานนะครับน่ารักเลยนะครับนักร้องอยู่ใกล้ก็ว่าลำคาญน้องอยู่ห่างก็ว่าบ่สนใจสิให้น้องเฮ็ดจังใดจังสิถือใจอ้ายคนเสียงดีมากครับเสียงแบบวัยรุ่นมากๆครับน้องก็ให้เท่าที่มีแต่มาวันนี้อ้ายบอกว่ามันบ่พอแตกต่างจากเขาคือเหมือนกับเป็นเพลงลูกทุ่งผสมเพลงสตริงยุค90ของประเทศไทยสมัยที่ RS ยังดังๆแล้วเคลียร์น้องออกจากทางใจหักหลายได้พบปะน้ำเสแต่ถือแค่น้ำล้างจานนี้ไปล้างจานน้ำล้างจานหรือน้ำล้างถ้วยใช่ไหมครับเอ้ยมันคนละอย่างกันเนาะสิบ่อยู่มีอ้ายลำคาญน้องขอย่างออกจากทางใจในเมื่อน้องเฮ็ดดีปานใดอ้ายยังบ่เห็นคุณค่าแตกต่างจากเขาที่เจ้าให้คนซ้ำไอ้เห็นพร้อมน้ำเขาสุยางสุยางเคียน้องออกจากหัวใจทางใจโอ้หักหลายพอปานน้ำเสแต่ถือแท้คือน้ำล้างจานไอ้เห็นน้องมันเป็นทางผู้ใหญ่ผมว่าชอบชอบมันเป็นเพลงแบบอินดี้ลูกทุ่งจริงๆนะชอบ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 ถือแท้คือน้ำล้างจานอ้ายเห็นน้องนั้นเป็นทางผ่านอย่างมาแวแล้วก็หนีไปหากอ้ายสุดทวงแขนแต่เป็นเขาได้คะแนนหัวใจน้องเฮ็ดดีน้ำอ้ายเกือบตายสุดท้ายก็ถืออ้ายแท้แท้น้องคือน้ำล้างจาน
ก็จบไปแล้วนะครับน้ำล้างจานนะครับของคุณตุ๊ดตู่นะครับเพลงนี้โอ้โหแบบผมว่ามันโอเคเลยนะนะครับเนื้อหาเพลงแบบคือหมดรักแล้วมันก็ถูกเทไปเหมือนกับน้ำล้างจานอ่ะมันก็ถูกทิ้งไปเฉยๆใช่ไหมครับอย่างนี้เพลงเหมือนแนวอินดี้อีสานนะครับก็คือแบบเข้ากับยุคสมัยด้วยนะก็คือเป็นยุคใหม่นิดๆนะครับเสียงน้องมีเอกลักษณ์มากนะครับชอบเลยนะครับโอเคนะครับก็ชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตามศิลปินแล้วก็ติดตามช่องไปใหญ่ๆใช้หน้าทีวีเราด้วยนะครับสบายดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีสวัสดีครับลืมไปหน้าหนาวใกล้มาถึงแล้วนะครับช่วงนี้ก็พายุเข้าเยอะๆนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับทุกคนเลยนะครับบ๊ายบาย